นี้เราพาตัวเล็กมาเล่นน้ำกันนะคะก็ยังเล่นอยู่เหมือนเดิมคาบิลดูข้างบนฝนตกไหลลงมาไหลทุกคนเป็นสีขาวแต่ทำไมลงน้ำมากลายเป็นสีฟ้าไม่รู้ที่พื้นดูน้ำเนี่ยมันจะเป็นทรายนะมันจะเป็นทรายอันนี้ก็จะเป็นโคลนนี่ก็เด็กๆเหมือนกันแต่ว่าเด็กสวัสดีครับบ๊ายบายแต่เราไม่ได้เล่นเพราะว่าน้ำแค่นี้ไม่รู้ว่าจะไปดำยังไงแค่นี้นี่คุณยายก็นั่งเล่นกันนะคะก็มานั่งเล่นบรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงซึ่งอากาศก็ยังโอเคอยู่เหมือนเดิมหัวเม่งอ่ะไม่ได้สระผมอ่ะบรรยากาศโอเคมากดูข้างบนสิแล้วก็นั่งมาเที่ยวกันนะคะอำเภอแม่ริมน้ำตกตาดหมอกดูหมาเราเล่นกันเขาสนุกใหญ่เลยสาวชายเหนือชาวดอยเห็นไหมข้างบนแล้วนุ่งผ้าถุงกันวันนี้วันที่13ลาประมาณเที่ยงเรามานั่งเล่นน้ำอยู่ตึ้งเล่นแค่เนี้ยเฮ้ยใครอะโดนน้ำดูคุณยายนั่งดินี่อันนี้ไม่ใครนั่งบาย